โดดแล้วครับมานะครับผมใส่ปอกใส่สวยๆครับอ้วนพีเลยเหยื่อที่ใช้ก็กบยางแจ็คโซครับผมสุดยอดครับโอ้หลุดโอ้ยใส่สวยเลยครับสะบัดหลุดครับดูครับจุกเอาครับตัวนี้นึกว่าไม่อยู่ครับอีกหนึ่งแต้มครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยช่อนอ้วนๆเลยครับน่าจะ6 ขีด 5 ขีดได้ครับผมสุดยอดครับผมมันดันอยู่โอ้กัดสายวิ่งเลยครับตัวนี้จะดูหรือเปล่านี่ดันน้ำตามมาเลยครับตัวนี้ช่อนครับใส่สวยเลยครับตัวนี้กัดกระชากไปเลยครับครับดันโลได้ครับใหญ่ๆเลยกบยางในปากเลยครับผมกบยางจักรจั่นสีชมพูสุดยอดครับผมเก็บครับกัดเหยื่อกระเด็นเลยครับลอยมาเลยมึง
วยเลยครับกัดทีแรกกัดซะเหยื่อลอยเลย ครับใส่อ้วนๆเลยครับผมส่งไม่ต้องส่งครับส่งแล้วลงคอแกะยากครับผมวัดกระเด็นกระดอนเลยใส่อ้วนๆกบยางจักรจั่นสุดยอดครับผมกัดแล้วครับรู้ไหมดูครับดูครับผมใส่วิ่งควิดเลยครับอีกหนึ่งแต้มสวยๆแต้มอ้วนๆครับสวยๆเลยครับผมส่งหน่อยครับตัวนี้ไม่มั่นใจส่งเข้าไปสายวิ่งปีดโอเคแล้วครับกบยางจักรจั่นสุดยอดครับผมอยู่ครับโอ้โหหลุดโอ้ย